ถ้ำบาราบาหนึ่งในกลุ่มถ้ำโบราณที่เก่าแก่ที่สุดในอินเดียสถานที่ซึ่งผู้คนส่วนใหญ่เข้าใจกันว่าถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นที่พักของนักบวชในช่วงมรสุมแต่คลิปนี้อับดุลทิทูบจะพาทุกคนไปสำรวจเรื่องราวอันน่าทึ่งของถ้ำบาราบาผ่านหลักฐานต่างๆที่ชี้ให้เห็นว่าถ้ำเหล่านี้อาจไม่ใช่เพียงที่พักอาศัยธรรมดาแต่เป็นสถาปัตยกรรมโบราณที่ซ่อนความลับอันน่าตกตะลึงโดยร่องรอยของทักษะทางคณิตศาสตร์ขั้นสูงและเทคโนโลยีที่สาบสูญไปในการเวลาร่วมสำรวจไปพร้อมกันในตอนถอดรหัสถ้ำบาราบาปริศนาสถาปัตยกรรมเหนือจินตนาการจากอดีต1. ตำนานถ้ำหินที่เก่าแก่ที่สุดในแดนภารตะเมืองขยาในประเทศอินเดียเป็นเมืองที่โอบล้อมด้วยเทือกเขาตามธรรมชาติซึ่งเทือกเขาเหล่านี้ได้กลายเป็นหลักฐานทางโบราณคดีที่สำคัญที่บ่งบอกถึงความรุ่งเรืองของศาสนาโบราณที่เคยเจริญรุ่งเรืองก่อนสูญหายไปตามกาลเวลาโดยหนึ่งในหลักฐานที่น่าสนใจที่สุดคือกลุ่มถ้ำบาราบาหรือหมู่ถ้ำพาราพรซึ่งถูกขุดเจาะขึ้นด้วยฝีมือมนุษย์เมื่อกว่า 2,300 ปีที่แล้วจากจารึกโบราณที่ค้นพบทำให้ทราบว่าถ้ำบาราบามีอายุย้อนไปถึงศตวรรษที่ 3 ก่อนคริสตกาลในสมัยการครองราชย์ของพระเจ้าอโศกมหาราชเมื่อ 268 ถึง 232 ปีก่อนคริสตกาลพระองค์ทรงเป็นจักรพรรดิองค์ที่ 3 แห่งราชวงศ์มารยะแคว้นมคธประเทศอินเดียแม้ในช่วงแรกของพระชนชีพพระองค์จะทรงเป็นที่รู้จักในความโหดเหี้ยมแต่ภายหลังทรงหันมานับถือพุทธศาสนาและมีบทบาทสำคัญในการเผยแพร่พระพุทธศาสนาจนเจริญรุ่งเรืองในชมพูทวีปถ้ำบาราบาถูกค้นพบในปี 1785 โดยอเล็กซานเดอร์ คันนิงแฮมนักโบราณคดีผู้มีชื่อเสียงและผู้ก่อตั้งกรมโบราณคดีของอินเดียถ้ำแห่งนี้ได้กลายเป็นหลักฐานทางโบราณคดีสำคัญที่ยืนยันการมีอยู่ของกลุ่มลัทธิทางศาสนาโบราณในอินเดียที่เรียกกันว่าอาชีวกะและเป็นแหล่งศึกษาเกี่ยวกับเทคโนโลยีโบราณที่สาบสูญไป 2. ร่องรอยแห่งอาชีวกะความเชื่อที่สาบสูญจากประวัติศาสตร์ลัทธิศาสนาอาชีวกะเป็นหนึ่งในลัทธิทางศาสนาที่เกิดขึ้นในช่วงเดียวกับการก่อกำเนิดของพระพุทธศาสนาเมื่อราว 2,500 ปีที่แล้วโดยมีผู้ก่อตั้งคือมัคคีโกษลาซึ่งเคยเป็นผู้ร่วมสมัยกับพระโคตมะพุทธเจ้าและพระมหาวีระแห่งศาสนาเชนก่อนที่ศาสดาทั้ง3จะแยกย้ายกันไปเผยแผ่คำสอนของตนอาชีวกะมีความเชื่อและหลักคำสอนที่แตกต่างจากศาสนาพุทธและศาสนาเชนโดยเฉพาะความเชื่อเรื่องโชคชะตาที่ว่าการกระทำและชะตากรรมของมนุษย์รวมถึงทุกสรรพสิ่งบนโลกนั้นถูกกำหนดไว้ล่วงหน้าแล้วไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ทำให้แนวทางปฏิบัติและคำสอนของอาชีวกะกลายเป็นคู่โต้แย้งสำคัญของพระพุทธศาสนาและไม่ได้รับความนิยมจากประชาชนทั่วไปหลังการล่มสลายของจักรวรรดิมารยะความเชื่อของอาชีวกะก็เริ่มเสื่อมถอยลงและค่อยๆหายไปจากดินแดนชมพูทวีปจนสูญหายไปจากประวัติศาสตร์ตั้งแต่ศตวรรษที่ 14 เป็นต้นมาถ้ำบาราบาจึงเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญเพียงชิ้นเดียวที่ยืนยันการมีอยู่จริงของลัทธิอาชีวกะผ่านจารึกของพระเจ้าอโศกมหาราชที่ปรากฏอยู่หน้าถ้ำนอกจากนี้จารึกดังกล่าวยังแสดงให้เห็นว่าพระองค์ทรงอุปถัมภ์ผู้นับถืออาชีวกะด้วยการพระราชทานถ้ำบาราบาบนเนินเขาให้แก่นักบวชในลัทธินี้เพื่อใช้บำเพ็ญพรตและหลบฝนในฤดูมรสุมก่อนที่พระองค์จะทรงหันมานับถือพระพุทธศาสนาในเวลาต่อมา 3. ต้นแบบช่องโค้งเจดีย์ที่เนินเขาบาราบาประกอบไปด้วยถ้ำย่อย4ถ้ำได้แก่ถ้ำการันถ้ำโลมัสฤาษีถ้ำสุธามะและถ้ำวิศวการมาซึ่งส่วนใหญ่ถูกเจาะขึ้นมาอย่างเรียบง่ายเป็นถ้ำรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่มีห้องโถงทรงกลมโดยไม่มีการตกแต่งหรือแกะสลักให้วิจิตรจึงไม่ได้รับความนิยมมากนักเมื่อเทียบกับถ้ำโบราณแห่งอื่นในอินเดียเช่นถ้ำอาชันตาถ้ำโลมัสฤาษีโดดเด่นที่สุดในบรรดาถ้ำบาราบาเนื่องจากเป็นถ้ำเดียวที่มีการแกะสลักลวดลายที่ประตูทางเข้าด้วยรูปแบบสถาปัตยกรรมที่เรียกว่าโครงสร้างโค้งเจดีย์หรือขวากษะซึ่งมีลักษณะคล้ายกับเกือกม้าและถือเป็นตัวอย่างแรกที่เก่าแก่ที่สุดของการใช้โครงสร้างโค้งเจดีย์ในหินก่อนจะกลายเป็นต้นแบบให้กับถ้ำหินอื่นๆเช่นถ้ำอชันตาและถ้ำภาชาจนได้รับการขนานนามว่าเป็นโครงสร้างแม่บทที่พบได้มากที่สุดในสถาปัตยกรรมมนเทียนฮินดูที่น่าสนใจคือถ้ำโลมัสฤาษีเป็นถ้ำเดียวในกลุ่มถ้ำบาราบาที่ไม่พบจารึกของพระเจ้าอโศกมหาราชบริเวณทางเข้า
นักวรรณคดีสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นเพราะการก่อสร้างยังไม่เสร็จสมบูรณ์สังเกตได้จากผนังภายในบางส่วนที่ยังมีร่องรอยหยาบจากเครื่องมือขุดเจาะสาเหตุที่สร้างไม่เสร็จนั้นอาจจะเป็นเพราะการนำศิลปะมาใช้ในการออกแบบทำให้ใช้เวลาสร้างนานขึ้นรวมถึงปัญหาโครงสร้างหินที่มีรอยร้าวทำให้น้ำซึมผ่านเข้ามาด้านในจึงต้องยกเลิกการก่อสร้างไป 4. ผนังถ้ำถูกขัดให้เรียบจนเงางามเหมือนกระจกถ้ำบาราบาที่สร้างเสร็จสมบูรณ์นั้นมีลักษณะโดดเด่นที่ผนังถ้ำตั้งตรงและมันวาวดุจหินอ่อนแม้จะสร้างจากหินแกรนิตซึ่งเป็นหนึ่งในหินที่แข็งที่สุดในโลกแต่กลับถูกตัดและขัดจนเรียบมันวาวสะท้อนแสงราวกับโลหะซึ่งเป็นศิลปะการสร้างที่ไม่เหมือนใครในบรรดาถ้ำทั้งหมดของชมพูทวีปความพิเศษนี้นำไปสู่คำถามของนักวิจัยว่าผู้คนในสมัยโบราณใช้เครื่องมือชนิดใดในการตัดหินและขัดผนังถ้ำให้ได้มาตรฐานสูงเทียบเท่ากับเครื่องมืออุตสาหกรรมในปัจจุบันพวกเขาจึงใช้เครื่องวัดความเรียบพื้นผิวที่สามารถวิเคราะห์ความแตกต่างในระดับไมครอนหรือไมโครเมตรมาเปรียบเทียบระหว่างแผ่นหินแกรนิตที่ขัดด้วยเครื่องจักรอุตสาหกรรมกับผนังถ้ำบาราบาที่เชื่อว่าถูกขัดด้วยมือผลการวิเคราะห์พบว่าผนังถ้ำบาราบานั้นมีความเรียบมากกว่าแผ่นหินแกรนิตขัดเงาเชิงอุตสาหกรรมถึง9เท่าโดยค่าที่ดีที่สุดนั้นวัดได้จากผนังถ้ำสุธามะซึ่งมีความเรียบใกล้เคียงกับกระจกบานหน้าต่างนับเป็นความสำเร็จที่น่าทึ่งอย่างยิ่งนักวิจัยตั้งสมมติฐานว่าความสมบูรณ์แบบของผนังถ้ำอาจเกิดจากการใช้เครื่องมือหรือเทคนิคบางอย่างที่สูญหายไปในช่วง 2,000 ปีที่ผ่านมาเช่นเดียวกับกลไกแอนติคีเทราที่มีอายุ 2,000 ปีซึ่งถูกค้นพบใต้ทะเลเมื่อปี 1901 ที่แสดงให้เห็นถึงเทคโนโลยีล้ำสมัยที่เคยสาบสูญไปจากประวัติศาสตร์ 5. เส้นทางแห่งภูมิปัญญาของอินเดียแท้ๆเหล่านี้มาจากไหนถ้ำบาราบาไม่ปรากฏจารึกที่กล่าวถึงรายละเอียดของการก่อสร้างมีเพียงจารึกที่ระบุถึงการพระราชทานถ้ำของพระเจ้าอโศกมหาราชและช่วงเวลาครองราชย์เท่านั้นทำให้นักวิจัยไม่สามารถระบุที่มาของความรู้และความชำนาญพิเศษในการสร้างถ้ำที่เป็นของอินเดียดั้งเดิมได้อีกทั้งยังไม่พบหลักฐานว่าเคยมีสถานที่ฝึกฝนหรืออบรมทักษะเหล่านี้ในชมพูทวีปมาก่อนนักประวัติศาสตร์บางคนเชื่อว่าความรู้ในการขัดหินให้เงางามอาจได้รับอิทธิพลจากช่างชาวเปอร์เซียและชาวกรีกที่เข้ามายังอินเดียในช่วงที่จักรวรรดิมารยะรุ่งเรืองก่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมและความรู้ด้านสถาปัตยกรรมระหว่าง2อารยธรรมโดยเฉพาะโครงสร้างจากหินที่ประกอบไปด้วยห้องโถงสี่เหลี่ยมผืนผ้าเพดานโค้งและโดมทรงกลมซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของสถาปัตยกรรมเปอร์เซียนี่อาจจะเป็นคำตอบว่าทำไมถ้ำบาราบาจึงถูกสร้างด้วยทักษะที่ไม่เคยปรากฏในงานก่อสร้างอื่นของอินเดียมาก่อนข้อสังเกตที่สนับสนุนทฤษฎีนี้คือเสาหินของพระเจ้าอโศกมหาราชที่ปรากฏอยู่ทั่วอินเดียก็ไม่เคยพบเสาหินที่เก่าแก่กว่าหรือมีลักษณะคล้ายกันในอินเดียมาก่อนเช่นกันโดยที่ส่วนล่างสุดของเสาอโศกมีการแกะสลักเป็นรูปดอกบัวคว่ำซึ่งมีความคล้ายคลึงกับเสาเปอร์เซียนักประวัติศาสตร์จึงเชื่อว่าศิลปะเหล่านี้อาจจะมีต้นกำเนิดมาจากนอกอินเดียโดยได้รับอิทธิพลจากเปอร์เซียและกรีกที่มีพื้นฐานความรู้ด้านการก่อสร้างและสถาปัตยกรรมยาวนานมาหลายพันปีผ่านการถ่ายทอดเทคนิคต่างๆสู่ช่างหินอินเดียที่มีพื้นฐานความรู้อยู่แล้วจนหลอมรวมออกมาเป็นศิลปะอินเดียดั้งเดิมดังที่ปรากฏในถ้ำบาราบา 6. ความลับที่ถูกเปิดเผยด้วยการสแกนพบความจริงที่น่าทึ่งผลการสแกนแต่ละห้องของถ้ำบาราบาด้วยเทคโนโลยีเลเซอร์และการวิเคราะห์ด้วยซอฟต์แวร์คำนวณได้เผยให้เห็นสิ่งที่น่าประหลาดใจนั่นคือรูปทรงของห้องต่างๆมีความสมบูรณ์แบบตามหลักเรขาคณิตสะท้อนให้เห็นถึงความรู้ความเข้าใจทางคณิตศาสตร์ขั้นสูงของผู้สร้างในยุคนั้นถ้ำสุธามะโดดเด่นที่สุดในแง่นี้โดยเฉพาะเพดานถ้ำที่ถูกสร้างให้มีความโค้งและขัดเงาอย่างประณีตผลการวิเคราะห์แสดงให้เห็นรูปทรงและความโค้งที่มีความถูกต้องตามหลักเรขาคณิตและหลักความสมมาตรอย่างไม่มีทิฏฐิโดยไม่พบความคลาดเคลื่อนในการคำนวณหรือความผิดพลาดในการก่อสร้างแม้แต่น้อยซึ่งการจะสร้างให้ได้ผลลัพธ์เช่นนี้ผู้สร้างจำเป็นต้องมีความเข้าใจเกี่ยวกับค่าคงที่สำหรับการคำนวณพื้นที่วงกลมตัวเลขจำนวนเต็มระบบเมตริกรวมถึงต้องมีเครื่องมือในการออกแบบการวัดและการคำนวณที่แม่นยำ 7. ปริศนาแห่งการออกแบบการสแกน3มิติของถ้ำบาราบาแสดงให้เห็นว่าทุกขั้นตอนการก่อสร้างต้องอยู่ภายใต้การควบคุมของผู้เชี่ยวชาญที่มีฝีมืออย่างแน่นอน
จึงเกิดคำถามว่าหากถ้ำนี้ถูกสร้างขึ้นเพียงเพื่อให้นักบวชหลบฝนตามที่บันทึกในประวัติศาสตร์เหตุใดจึงต้องสร้างให้สมบูรณ์แบบตามหลักคณิตศาสตร์ที่ซับซ้อนและขัดผนังเพดานให้เงางามทั้งที่ไม่จำเป็นต้องทำเช่นนั้นนักวิจัยมองว่าการขัดผิวให้เงาและรูปทรงของถ้ำอาจมีเหตุผลทางเทคนิคมากกว่าเรื่องของความงามและศาสนาและหน้าที่ที่แท้จริงของถ้ำบาราบาอาจถูกลืมเลือนไปจากประวัติศาสตร์การทดลองว่าความถี่ของเสียงถูกขยายให้ได้ยินดังขึ้นภายในห้องของถ้ำจึงเป็นไปได้ว่าหน้าที่ที่แท้จริงอาจจะเกี่ยวข้องกับเสียงเช่นการสวดมนต์เนื่องจากความเรียบของผนังที่ละเอียดมากสามารถสร้างเสียงสะท้อนที่ก้องกังวานราวกับมีมนต์ขลังอย่างไรก็ตามยังไม่สามารถยืนยันได้ว่าถ้ำแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อจุดประสงค์ด้านเสียงโดยเฉพาะการค้นพบถ้ำบาราบานำไปสู่คำถามมากมายเกี่ยวกับประวัติศาสตร์และความจริงของถ้ำทั้งเรื่องของผู้สร้างจุดประสงค์การสร้างและจากการศึกษาด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ยังเผยให้เห็นการออกแบบที่ดูก้าวล้ำกว่ายุคสมัยจนเกิดข้อสงสัยเกี่ยวกับความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีที่อาจสาบสูญไปของโลกยุคโบราณการศึกษาค้นคว้าถ้ำบาราบาต่อจากนี้อาจเปิดประตูสู่แนวคิดและวิทยาศาสตร์ของผู้คนในยุคนั้นซึ่งอาจแตกต่างไปจากความเข้าใจที่เรามีอยู่โดยสิ้นเชิง